สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม Honda City Hatchback นะครับคันนี้นะจัดทรงล้อยางโช๊คแล้วก็ท่อนะครับแล้วก็ฝาใต้ท้องนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างยกรถขึ้นก่อนยกสดๆนะครับตอนนี้ให้ดูสดๆเลยอันนี้ก็จะมีฝาใต้ท้องนะครับป้ายแดงนะครับทำการเปลี่ยนตัวฝาใต้ท้องเครื่องนะครับผมแล้วก็รถคันนี้มีการโหลดทั้งระบบนะครับโช๊คใหม่เป็นของตัว Emotech ตัวใหม่ล่าสุดตัว Upside Down นะครับแกนจะเป็นกระบอกเงินนะครับแล้วก็สปริงเหลืองนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น Upside Down นะครับนี่ของ Emotech ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมตัวนี้ตัว Racing Max นะครับจะเป็น Upside Down ปรับตรงนี้นะครับสามารถปรับรีบาวตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จัดทรงด้วยแล้วก็ใส่ตัวท่อนะครับ JTC นะครับเป็นตัวไทเทนะครับตัวนี้เป็นปลาย HP2 นะครับจะเป็นตัวนี้จะค่อนข้างเสียงเงียบเลยนะเดี๋ยวเสียงเนี่ยผมพามาให้ชมอีกทีนะครับตัวนี้เป็นกระบอกยาวตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงหม้อพักสั้นนะครับแต่เสียงเงียบนะครับออกแบบมาสวยมากนะครับรัดด้วยล้อนะครับสปูลเป็นขอบ16นะครับกับยางแลนเฟล RS 009 195 5016นะครับเป็นล้อสปูลโรต้าเดี๋ยวรถเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับรอต้องขอโทษด้วยนะครับในช่วงนี้คลิปหายไป1ตอนนะครับซึ่งเป็นตอนสำคัญเลยนะครับเป็นช่วงโชว์รถเลยนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนของล้อแทนแล้วกันนะครับป่ะโอเคมาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อลายสปูลสีดำด้านนะครับงานโรต้าขอบ16กว้าง7ออฟ38นะครับเป็นงานสติ๊กเกอร์ของสปูลโรต้าเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มกันสั่นส้มเข้าไปนะครับน็อตแล้วแถมให้อยู่แล้วนะครับรัดด้วยยางนะครับเป็นยาง195 50 16นะครับตัวนี้จะเป็นยางแลนเซลนะแลนเซล RS 009นะครับนี่ดอกยางจะเป็นดอกเป็นดอกเขาเรียกว่า in out นะครับผมสลับยางได้แค่หน้ากับหลังนะครับดอกยางบอกเลยว่าใกล้เคียงกับ Bridgestone มากๆนะครับแก้มจะโอเวอร์ไซส์นิดนึงนะครับอมล้อนิดๆ นะครับนี่แล้วก็มีดึงหลบเข้าไปด้านในนะครับมีริมการ์ดป้องกันขอบล้อเนี่ยตัวล้อจะเป็นสเปคก้านเรียบนะก้านเรียบๆนะครับนี่ล้อหล่อล้อยางชุดนี้อยู่ประมาณ 23,000 นะครับหล่อเกินล้อเปล่าอยู่ประมาณ 16,000 นะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไปชมรูปภาพท้ายคลิปได้เลยนะครับโอเค0945409999ยังรอเลยนะครับสวัสดีครับ Perfect.